ราะว่าเจนเล็กไม่เคยเชื่อใจผมแล้วก็ไปฟังคนอื่นเยอะครับแต่ก่อนหน้านี้เรามีการเคลียร์ใจกันในรถแล้วครับแล้วผมก็รู้สึกว่าเจนเล็กก็ยังไม่ค่อยมั่นใจในตัวผมครับผมก็เลยตัดสินใจไปที่บ้านเพื่อจะไปสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ของเจนเล็กครับรู้สึกตกใจใช่อย่างที่บอกว่าเราเพิ่งทะเลาะกันเราก็เหวอเลยว่าอ้าวเรายังไม่ได้เคลียร์ประเด็นเรื่องนี้เลยแต่เขาก็เสนอที่ว่าจะไปบ้านเราพอมาถึงบ้านแล้วก็คิดว่าเขาเห็นบ้านเราแล้วเขาจะรู้สึกยังไงเป็นร้านยาจีนเล็กๆเองป้าม้าเราจะรู้สึกยังไงกับเขาป้าม้าเราจะทำตัวยังไงกับเขาแล้วเขาจะโอเคไหมเพราะว่าแบบเขาดูรวยมากรู้สึกว้าวครับเพราะว่าไม่คิดว่าจะเป็นร้านยาจีนแบบใหญ่โตขนาดนี้แบบมียาจีนหลายชนิดมากๆทั้งที่ผมไม่เคยรู้มาก่อนด้วยครับตอนเขาขอมาช่วยใช่ไหมครับเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยไม่เป็นไรจริงๆเหมือนที่เราพูดเลยเพราะว่าเขาเป็นแขกมาบ้านเราพี่อยู่เฉยๆเถอะอะไรอย่างงี้แต่เขาก็ดึงดันที่จะขอช่วยแล้วก็รู้สึกว่าเราแกล้งเขาดีกว่าเพราะว่าเขาไม่น่าจะรู้อะไรหรอกว่าอะไรคืออะไรรับรู้ได้ว่าเขาพยายามเพื่อที่จะเอาชนะใจเราปกติแล้วเนี่ยผมจะเป็นคนที่มีแต่คนเข้าหาผมแล้วผมจะไม่มาทำอะไรแบบนี้แน่นอนเพราะว่าไม่ค่อยสนใจและแคร์ความรู้สึกคนอื่นมากนะครับแต่สำหรับเจนเล็กเนี่ยผมรู้สึกว่าเขาเป็นคนพิเศษที่สุดและผมก็เลยอยากทำให้เจนเล็กเนี่ยรู้สึกมั่นใจในตัวผมให้มากขึ้นกว่าเดิมครับก็เลยกล้าที่จะไปบ้านเจนเล็กแล้วก็หั่นสมุนไพรให้เจนเล็กดูครับทั้งที่ผมเนี่ยรู้สึกว่าผมทำไม่เป็นเลยแต่ผมก็ยังอยากเพิ่มความมั่นใจให้เจนเล็กว่าผมทำได้ครับและผมพร้อมที่จะดูแลเจนเล็กครับ ที่เราเห็นเขาไม่รู้อะไรเลยใช่ไหมที่เราเห็นเขาเด๋อๆด่าๆใช่ไหมเราก็รู้สึกว่าเขาน่ารักจังมีมุมนี้ด้วยคนอย่างเจนใหญ่เนี่ยนะที่ทั้งมหาลัยกลัวมีความเพอร์เฟกต์มีความหล่อรวยทำอะไรก็ดีไปหมดพอมาในมุมนี้เป็นมุมที่เราเห็นคนเดียวเราก็รู้สึกก็น่ารักนี่นาก็เป็นคนธรรมดาเหมือนกันนี่นาแล้วรู้สึกว่าเราชอบเขามากขึ้นเราดูออกว่าเขาไม่เป็นอย่างที่บอกว่าเราจะแกล้งเขาอยู่แล้วไงเราก็ดูออกว่าเขาไม่เป็นแล้วพอเขาทำไม่ได้เขาก็ขอโทษครับแล้วก็น่ารักจังวันนั้นก็เลยรู้สึกประทับใจในตัวเขามากเลยครับตอนที่พี่เจนนัดเจอในวันวาเลนไทน์ใช่ไหมครับแล้วก็คิดได้เลยว่าเราน่าจะไปเดทกันเราก็เลยคิดว่าเราจะเตรียมของขวัญให้เขาด้วย ที่เราเตรียมตุ๊กตาใช่ไหมครับเราเป็นตุ๊กตาพี่เจนบิ๊กเจนมีปีกเป็นปีศาจเพราะว่าเรารู้สึกว่าพี่เจนอยากได้อะไรเขาก็น่าจะหาได้อยู่แล้วเพราะว่าเขารวยใช่เราก็เลยรู้สึกว่าเราจะทำอะไรมันเป็นแฮนด์เมดเป็นของเล็กๆน่ารักที่เราพอจะให้เขาได้ที่เขาหาไม่ได้จากที่อื่นแล้ว ที่ตุ๊กตามีปีกปีศาจใช่ไหมครับเพราะว่าเราเคยจินตนาการเหมือนที่คนในมอพูดกันว่าเขาเป็นปีศาจแล้วเราพอเราเป็นคนชอบวาดรูปใช่ไหมเราก็จะจินตนาการเราเคยวาดการ์ตูนเราก็จะเหมือนสร้างคาแรคเตอร์ให้เขาเป็นปีศาจขึ้นมาเป็นแบบปีศาจน่ารักเอาจริงๆเนี่ยผมลิสต์รายชื่อร้านที่จะไปดินเนอร์เนี่ยเยอะมากๆครับแล้วผมก็พยายามคัดออกว่าร้านไหนบรรยากาศไม่ค่อยดีแล้วผมรู้มาว่าร้านนี้เนี่ยมันเป็นร้านที่จองยากมากๆแล้วก็คนอยากไปมากๆผมเลยคิดว่าเจนเล็กน่าจะชอบร้านนี้เหมือนกันครับคือร้านนี้มันดังมากในโซเชียลเราก็เห็นมานานแล้วรู้สึกเฮ้ยร้านนี้เลยเหรอร้านที่กำลังดังอยู่ตอนนี้เลยเหรอแล้วมันก็แพงด้วยนะเราก็เลยมามองว่าของที่เราให้ของที่เราเตรียมไปให้เขามันดูเล็กน้อยไปเลยเทียบกับสิ่งที่เขาทำให้เราแต่เราก็ยังคาดหวังนะว่าเขาจะชอบเพราะเราตั้งใจทำเต็มที่เราก็เซอร์ไพรส์ก่อนว่าเฮ้ยจริงเหรอคนอย่างเจนใหญ่จะมาชอบอะไรเล็กๆน้อยๆแค่นี้จริงเหรอแล้วก็รู้สึกดีใจต่อมาว่าสิ่งที่เราตั้งใจทำให้เขาเขาชอบนะก็คือความหมายของดอกไลแลกเนี่ยอย่างที่ทุกคนรู้ก็คือรักแรกครับผมอยากบอกเจนเล็กว่าเขาคือรักแรกของผมจริงๆครับผมเลยเลือกที่จะมอบดอกไลแลกแล้วก็เป็นดอกที่ผมชอบด้วยครับ ตอนที่ได้ดอกไลแลกมาดีใจครับยิ่งพอเขาบอกว่าความหมายของมันคืออะไรแล้วก็รู้สึกว่าเขาลุกแรงจังเขาแบบเต็มที่ขนาดนี้เลยเหรอเพราะว่าเราเพิ่งเริ่มที่จะคุยกันเพิ่งเริ่มจะแบบไปไหนมาไหนด้วยกันคือปกติเนี่ยผมจะไม่ค่อยรับของของใครมาง่ายๆครับแต่สำหรับเจนเล็กเนี่ยเขาเป็นคนพิเศษสำหรับผมแล้วเขามาให้ของ
ที่เขาทำเองกับมือเนี่ยทำให้ผมรู้สึกว่ามันพิเศษมากๆสำหรับผมครับแล้วผมก็ไม่เคยได้รับความรักจากใครมามากขนาดนี้ครับเลยทำให้ผมรู้สึกว่าของสิ่งนี้มันสำคัญและพิเศษในตัวผมมากๆครับ